สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะวันนี้ก็จะมาแบ่งปันการสร้างแพทเทิร์นกระโปรงทรง A ขอบในตัวนะคะหรือว่าเอวปีนนะคะให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ดูกันนะคะกระโปรงทรง A ขอบในตัวหรือเอวปีนประมาณนี้นะคะ A นิดๆนะคะ A ไม่เยอะขอบในตัวค่ะวันนี้จะสร้างกระโปรงหน้าหลังเท่ากันนะคะหน้าหลังเท่ากันเกล็ดเดียวค่ะนะคะข้างหน้าเกล็ดเดียวข้างละเกล็ดข้างหน้าก็2ข้างหลังก็2มาเริ่มกันเลยค่ะเอาแบบง่ายๆไม่แบบไม่ซับซ้อนนะคะสำหรับมือใหม่จะได้ทำเป็นกันวัดจากริมกระดาษนะคะขวามือเราลงมาเลยค่ะวัดจากริมกระดาษมาก่อนวัดลงมาสักประมาณสัก2นิ้วไว้ก่อนนะคะเผื่อไว้ทำขอบในตัวขีดเส้นเลยค่ะขีดเส้นเราจะได้เส้นเอวนะคะตรงนี้เป็นเส้นเอวนะคะเหมือนเดิมค่ะวัดจากเส้นเอวลงมา20เซนนะคะ20เซนมาตรฐานนะคะ20เซนมาตรฐานขีดเส้นเราจะได้เส้นสะโพกล่างค่ะเส้นเอวกับเส้นสะโพกล่างแบ่งครึ่ง10เซนค่ะเราจะได้เส้นสะโพกเล็กนะคะเราจะได้เส้นสะโพกเล็กค่ะในส่วนของกระโปรงทรง A ตัวนี้นะคะก็จะสร้างหน้าหลังเท่ากันเอาแบบง่ายๆไม่ซับซ้อนนะคะกระโปรงถ้าเราต้องการแบบไม่พอดีมากเอาอยากได้หลวมแบบนิดนึงบวกไป2เซนนะคะในส่วนของสะโพกแล้วก็สะโพกเล็กบวกไป2เซนนะคะบวก2เซนหาร4ค่ะสะโพกหารบวกเท่าไหร่บวกไป2นำมาหาร4ค่ะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่วัดจากริมกระดาษนะคะวัดจากริมกระดาษออกมาเท่ากับสะโพกที่เราหาร4ได้นะคะหน้าหลังเราจะทำเท่ากันและสร้างแผ่นเดียวนะคะสะโพกหาร4ลูกค้าท่านนี้อยู่สะโพกอยู่ที่94เซนหาร4ตัวนี้ก็จะไม่บวกนะคะลูกค้าชอบใส่แบบพอดีเลยสาววัยรุ่นนิดนึงหาร4ค่ะวัดจากริมกระดาษออกไปข้างบนด้วยตรงเส้นเอวด้วยค่ะขีดเส้นตรงลงมาเลยค่ะถึงเส้นชายกระโปรงความยาวนะคะเรากำหนดความยาวกระโปรงเราต้องการยาวเท่าไหร่นะคะวัดจากเส้นเอวลงมาก่อนเส้นเอวลงมานะคะเท่ากับความยาวที่เราต้องการนะคะความยาวกระโปรงลูกค้าท่านนี้อยู่ที่19นิ้วขีดเส้นเลยค่ะเราได้กรอบกระโปรงแล้วนะคะทีนี้เราจะมาหาเอวหาร4นะคะเอวหาร4ลูกค้าท่านนี้อยู่ที่66เซนหาร4อยู่ที่ 16.5 วัดออกจากริมกระดาษเลยค่ะ 16.5 ติ๊กไว้เลยค่ะบวกเกล็ดไป3เซนนะคะบวกไป3เซนเราจะทำเกล็ดเดียวนะคะเราจะทำแค่เกล็ดเดียวนะคะสะโพกเล็กบวก2เซนสะโพกเล็กอยู่ที่89บวก2เซนแล้วหาร4ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่วัดออกจากริมกระดาษออกมาเลยค่ะวัดจากริมกระดาษออกมาเลยค่ะติ๊กไว้เลยค่ะเราจะโค้งเอวนะคะวางไม้บรรทัดให้ระนาบเลยค่ะหาเกล็ดค่ะเส้นเอวมาหาริมกระดาษแบ่งครึ่งเลยค่ะแบ่งครึ่งเราแบ่งครึ่งเลยนะคะตีลงมาเป็นเกล็ดนะคะวัดจากเส้นสะโพกเล็กลงมา3เซนนะคะเกล็ดจะยาวอยู่ที่3เซนเราบวกเกล็ดไปอยู่ที่3เซนนะคะแบ่งครึ่งข้างละเท่ากันคือ1เซนครึ่งค่ะ1เซนครึ่งขีดลงไปเลยค่ะเราจะได้เกล็ดกระโปรงนะคะในส่วนของตรงนี้ทีนี้ในส่วนของขอบที่ว่าขอบในตัวหรือว่าเอวปีนนะคะเราต้องการขอบเขาใหญ่เท่าไหร่2นิ้วหรือว่า1นิ้วหรือ1นิ้วครึ่งเราก็วัดขึ้นมาจากเส้นเอวจริงเลยค่ะในส่วนของเอวปีนนะคะนี่คือเส้นเอวจริงเราวัดขึ้นมาเลยค่ะเราต้องการขอบเท่าไหร่ตัวนี้ก็จะทำให้ลูกค้าอยู่ที่1นิ้วครึ่งนะคะวัดจากเส้นเอวขึ้นมา1นิ้วครึ่งเราก็ขีดเลยค่ะแล้วเราก็ขีดเส้นเกล็ดตรงนี้ตีฉากขึ้นมาให้เป็นมุมฉากเลยนะคะตีเกล็ดเขาขึ้นมาเป็นเส้นยาวอย่างนี้ขึ้นมาเลยค่ะนี่ค่ะเส้นเอวเหมือนกันตะเข็บข้างของส่วนของเส้นเอวเหมือนกันนี่ค่ะเราก็จะได้ขอบเอวปีนในตัวนี่ค่ะเราตีขึ้นมาเราได้แล้วในส่วนของชายกระโปรงนะคะทรง A ในส่วนของชายกระโปรงทรง A เส้นนี้คือเส้นตรงของเส้นสะโพกเราเรียกว่ากระโปรงทรงตรง
ทรงตรงนี่หมายถึงจากเส้นสะโพกลงมาถึงเส้นชายเท่ากับเส้นสะโพกที่ส่วนที่เราหารสีได้จำนวนเท่าไหร่เราก็วัดลงมาขีดเส้นเราเรียกว่ากระโปรงทรงตรงนะคะในส่วนตรงนี้ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะในส่วนที่เราจะตีบานของชายกระโปรงนะคะนี่คือชายเราจะทำกระโปรงทรง A วัดออกจากกระโปรงทรงตรงออกมาจากข้างนี่ค่ะเอามาลงออกมาข้างละ2เซนเนี่ยข้างอยู่ที่2เซน2เซนหรือ2เซนครึ่งก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นกระโปรงทรง A ที่อยู่ตรงหน้าปกเขาจะบานไม่เยอะอยู่ที่2เซนบานนิดเดียวค่ะ2เซนเราจะได้กระโปรงทรง A นิดแล้วนะคะถ้าอย่างนี้ขออนุญาตหมุนกระดาษค่ะเราจะได้กระโปรงทรง A แต่ถ้าเป็นเส้นนี้จะเป็นกระโปรงทรงตรงถ้าเราจะทำเป็นกระโปรงทรงสอบนะคะให้เราตีปลายสอบเข้ามาจากเส้นกระโปรงทรงตรงเข้ามาด้านในอยู่ที่2เซนครึ่งถึง3เซนนะคะเราจะได้กระโปรงทรงสอบนะคะอันนี้ก็จะบอกแบบ3ทรงเลยนะคะเราก็ตีสอบเข้ามาเลยค่ะเส้นนี้เราจะได้เป็นกระโปรงทรงสอบนะคะเส้นตรงกลางเราจะได้เป็นกระโปรงทรงตรงเส้นที่เราขีดบานออกมาเราจะได้กระโปรงทรง A บานนิดบานไม่เยอะนะคะบานเหมือนหน้าปกเลยค่ะถ้าเป็นตรงนี้นะถ้าเป็นเส้น2เซนครึ่งที่ขีดออกจากเส้นข้างของเส้นตรงเนี่ยอยู่ที่2เซนครึ่งเนี่ยจะได้เป็นกระโปรงทรง A บานนิดนะคะไม่บานเยอะเหมือนหน้าปกเลยค่ะทีนี้เราก็จะมาตัดออกไปในส่วนของขอบกระโปรงนะคะคือขอบในตัวนี่เราวัดจากเส้นเอวขึ้นมา1นิ้วครึ่งหรือถ้าเราอยากได้ขอบสูงกว่านั้นเราก็วัดขึ้นมาสัก2นิ้วหรืออยากได้เล็กกว่านั้นวัดขึ้นมา1นิ้วเราก็ได้เราก็ทำขอบในตัวคือ1นิ้วแต่ถ้าเป็นกระโปรงเอวต่ำเราใช้เส้นเอวจริงนี่เลยค่ะเราใช้เส้นนี้เลยค่ะเราไม่ต้องใส่ขอบนะเราใช้กับสาบข้างในเลยจะเป็นกระโปรงเอวต่ำที่แบบวัยรุ่นเขาใส่กันเนาะที่แบบวัยรุ่นเขาใส่กันเขากลับกับซับในตัวไปเลยค่ะเป็นกระโปรงเอวต่ำแล้วก็ขอบในตัวใช้กับสาบกับซับในนะคะงงไหมครับทำได้กันอยู่เนาะในส่วนของเส้นจริงของเอวกระโปรงนะคะตรงนี้เราวัดจากริมกระดาษเผื่อไว้ก่อนวัดอยู่ที่2สัก3นิ้ววัดลงมาเราก็ขีดเส้นเป็นเส้นเอวจริงไว้ก่อนจากเส้นเอวจริงวัดลงมา20เซนเป็นเส้นสะโพกใหญ่จากเส้นสะโพกใหญ่กับเส้นเอวแบ่งครึ่งเราได้เส้นสะโพกเล็กใช่ไหมคะแล้วก็ความยาวเราวัดจากเส้นเอวจริงลงมาต้องเท่ากับกระโปรงที่เราต้องการยาวนะคะเราก็จะมาสร้างแบบทั่วไปสะโพกถ้าเราต้องการหลวมเราก็บวกหลวมอยู่ที่2เซนสะโพกและก็สะโพกเล็กนะคะบวกหลวมอยู่ที่2เซนในส่วนของเอวเราจะไม่บวกเราหารเท่าไหร่เราจะบวกเกล็ดเพิ่มไปแบบเผื่อเกล็ดเข้าไปค่ะเวลาเราจะสร้างเกล็ดเราจะหารได้เท่าไหร่เราก็ติ๊กเอาไว้แล้วก็จะใช้เกล็ดเดียวเราก็บวกไป3เซนนะคะบวกไป3เซนแล้วก็ติ๊กขึ้นมาแล้วก็มาโค้งเอวนะคะไม่งงนะคะเพื่อนๆมือใหม่ไม่งงเนาะในส่วนของกระโปรงชิ้นนี้ทำหน้าหลังเท่ากันใช้ชิ้นเดียวค่ะใช้แพทเทิร์นแผ่นเดียวกันในการไปตัดนะคะอันนี้เราก็จะตัดออกไปในส่วนของขอบเอวปีนนะคะอันนี้ในส่วนของกระโปรงเอวปีนทรง Aเวลาเราจะตัดชิ้นหน้านะคะในส่วนนี้เวลาเราจะตัดชิ้นหน้าเราก็ไปวางสันทบผ้านะคะแต่ถ้าเราจะไปตัดชิ้นหลังเราก็ใช้ริมผ้าวางใช้แพทเทิร์นแผ่นเดียวกันไปตัดนะคะใช้แพทเทิร์นแผ่นเดียวชิ้นเดียวเอาแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่นำไปใช้ได้เลยนะคะพื้นฐานการสร้างกระโปรงทรงตรงทรงสอบทรง A สูตรนี้ได้เลยค่ะโอเคนะคะเพื่อนๆเข้าใจเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ